ยังคงอยู่ที่ตลาดคลองพดุงกรุงเกษมนะคะแต่เป็นเรื่องของการเปิดทดสอบการเดินเรือนะคะซึ่งทางด้านของสำนักงานการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครนะคะได้เปิดทดสอบเดินเรือคลองพดุงกรุงเกษมเนี่ยแหละค่ะระยะทาง5 กิโลเมตรนะคะซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีค่ะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดรวมถึงในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำนะคะติดตามได้จากรายงานค่ะคลองพดุงกรุงเกษมถือเป็นคลองรอบกรุงชั้นนอกที่ขุดตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เนื่องด้วยทรงเห็นว่ากรุงรัตนโกสินทร์มีการขยายเมืองขึ้นจึงโปรดเกล้าให้ขุดคลองเพิ่มเส้นทางคมนาคมทางน้ำซึ่งแตกต่างจากปัจจุบันที่รถยนต์กลายเป็นพาหนะหลักขณะเดียวกันด้วยปริมาณรถที่เพิ่มขึ้นทำให้การจราจรติดขัดสูญเสียทรัพยากรเวลาและเกิดมลพิษทางอากาศจากนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ต้องการแก้ไขปัญหาจราจรทางบกที่คับคั่งจึงดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำโครงการพัฒนาเชื่อมต่อการเดินทางของประชาชนด้วยการเพิ่มช่องทางเลือกการเดินทางเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะรางล้อเรือล่าสุดสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครได้เปิดเส้นทางเดินเรือใหม่จากสถานีรถไฟหัวลำโพงไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งทางสายนี้จะใช้เป็นเส้นทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำด้วยมาจากจังหวัดนนท์นะค่ะนั่งเรือไม่ก็จะไปหัวลำโพงไปธุระที่หัวลำโพงก็เลยเห็นมีเรือก็เลยสนใจอยากจะนั่งดูค่ะที่มาจากไหนนั่งรถเมล์มาค่ะค่ะใช่ค่ะจะไปทำอะไรก็จะไปจองตั๋วรถไฟแล้วปกติไปหัวลำโพงยังไงก็นั่งสาย53ใช้นานเวลานานไหมก็ประมาณครึ่งชั่วโมงสำหรับเรือที่นำมาใช้บริการเป็นเรือของสำนักการระบายน้ำจำนวน4 ลำนำมาปรับปรุงใส่หลังคาคลุมกันแดดฝนจัดที่นั่งจำนวน12 ที่นั่งพร้อมเสื้อชูชีพและอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยทุกที่นั่งตลอดเส้นทางเดินเรือระยะทาง5 กิโลเมตรมีสถานีจำนวน9 ท่าประกอบด้วยท่าเรือเทเวศท่าเรือประชาธิปไตยท่าเรือราชดำเนินนอกท่าเรือนครสวรรค์ท่าเรือแยกหลานหลวงท่าเรือกระทรวงพลังงานท่าเรือยศเสท่าเรือนพวงศ์และท่าเรือหัวลำโพงซึ่งใช้เวลาประมาณ15 นาทีจากเดิมในช่วงการจราจรติดขัดจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงจึงนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับประชาชนที่จะเดินทางด้วยระบบสาธารณะได้อย่างเชื่อมต่อกันระหว่างรถประจำทางเรือและรถไฟว่าจะไปที่หัวลำโพงแล้วก็อยากจะดูจุดเชื่อมต่อตรงผ่านฟ้าด้วยว่าพอดีพี่จะขึ้นเรือตรงท่าเรือผ่านฟ้าต่อไปทางทิศทางไหนได้บ้างก็เลยจะมาลองดูโครงการสะดวกขึ้นเพราะว่าตอนนี้การจราจรมันก็ติดขัดถ้าใช้ทางเรือได้ด้วยก็ดีขึ้นเพราะคิดว่าน่าจะไปถึงหัวลำโพงได้ไวขึ้นโครงการเรือคลองพดุงกรุงเกษมจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 6-20 นาฬิกาซึ่งจะสามารถรองรับการเดินทางของประชาชน800 คนต่อวันโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายตลอดระยะเวลา 7-8 เดือนสำหรับการทดสอบการบริการรวมถึงการออกแบบพัฒนาให้เรือตรงตามจำนวนและพฤติกรรมผู้ใช้บริการเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนกรุงเทพมหานคร